วันทุกเรื่องราวจะผ่านพ้นไปแม้สุขหรือจะทุกข์ไม่เป็นไรอยากคอยวัดฝันในเช้าวันใหม่อาจมีไม่เป็นดังใจในทุกครั้งแสงอาทิตย์จะมาเราผ่านไปเธอที่อยู่ข้างฉันในวันที่อ่อนล้าในฝันที่ตรงนั้นฉันมันคือเธอคือท้องฟ้าที่พักไอ้ใจที่เคยมืดมนจนในวันนี้มันค่อยๆจะเปลี่ยนไปขอบคุณที่อยู่ข้างฉันไม่เคยจากไปไหนรักของฉันนั้นมันคือเธอที่เราได้พบกันพบฟ้าที่เป็นของฉันก็เพราะฉันคือเธอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Dot Space นะครับรักครูเท่าโลกเลยเอพิโซด7นะครับ #Love You Teacher Series EP 7นะครับเป็นไงครับทุกคนบันเทิงเลยไหมบันเทิงเลยไหมครับนะฮะวันนี้นะผมมีนัดสำคัญแต่เจ้าตัวเนี่ยกำลังหาที่เงียบให้ผมอยู่ ผมกำลังลุ้นว่าเขาจะมาสายกี่นาทีนะครับขออนุญาตชวนมาหน่อยกูเข้ามาแล้วโอเคระหว่างรอมาครับรู้สึกกันยังไงบ้างครับสำหรับรักครูเอพิโซด7นะครับระบายมันออกมาครับทุกคนนะครับอย่าลืมแวะไปฟังซิงเกิลใหม่จากพี่พงศพักนะครับน้องต้าของเรานะครับเพลงพบฟ้านะครับสามารถรับชมรับฟัง MV ได้แล้วนะครับใน YouTube นะครับไหนครับขออนุญาตดูสิทุกคนเรื่องราวความรู้สึกมันเป็นยังไงร้องไห้หนักมากค่ะชอบมากค่ะปูไต่ค่ะ2 เต็ม 10ค่ะครับผมสนุกมากน้ำไหลน้ำตาไหลเป็นทางโอเคเป็นไงครับ EP นี้แซนต้าเก่งมากจริงๆอีโมจิร้องไห้น้ำตาลื้นนะครับมีน้ำตาทุก EP แบบนี้ไม่ได้นะก็รอดู ก็รอดูแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าเข้ามาแล้วคืออะไรก่อนเข้ามาจริงหรือเปล่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่ต่อยคนสำคัญสำหรับคืนนี้นะครับนี่สวัสดีครับเพิร์ทได้ยินไหมได้ยินเสียงดังชัดเจนน่ารำคาญมากชัดแจ๋วมากโอเคเป็นไงตอนนี้คุณทำไมอ่ะคุณไปหลงอยู่ที่ไหนอยู่ยังไม่ถึงบ้านเลยโอเคแป๊บนึงจะกลับแล้วโอเคแต่คุณรู้ไหมว่าการจัดพอดแคสต์ครั้งนี้นะมันใช้เวลานิดนึงแต่ผมจะรีบกระชับให้คุณ อ๋อนี่คือพอดแคสต์เหรอเนี่ยใช่
รู้หรือเปล่าว่าผมเนี่ยนะจัดพอดแคสต์ทุกวีคนี่คุณรู้หรือเปล่าผมมีแอบเห็นอยู่ แต่ทุกวีคเรามีงานตลอดเลยอะ ถูกผมมี คือต้องยอมรับสภาพงานพวกคุณก่อนว่าพวกคุณเนี่ยงานเยอะ แล้วเลือกที่จะมีงานในวันที่ซีรีส์คุณออนด้วยใช่เรานะครับ ดันมาตรงกับวันเสาร์ไงเออดังนั้นเนี่ยผมว่าพวกคุณเนี่ยสามารถไถ่โทษได้ด้วยการลงรูปลยังไงสิงคอนเทนต์ทุกคนอยากดูนะครับ คือมีรูปเยอะแยะไม่ลงกันนะ รูปไปถึงรูปตอนถ่ายในซีรีส์เหรอ ใช่สิ ผมหาไม่เจอแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีรูปในซีรีส์ก็คือเดินไปหาต้าแล้วก็หอมแก้มแล้วก็ถ่ายลงมาก็ได้ อยากมีรูปอะไรก็ได้ ลงหน่อย เดี๋ยวมีรูปพี่โดมนี่ โอ้โหหยุด ผมมีรูปอยู่ หยุดรูปกูไม่ต้องเนาะ เดี๋ยวผมขอหาก่อน รูปกูมึงก็มีแต่น่าเกลียดมึงไม่ต้องหา เอ้ย ท อย่ามั่นใจหน่อยสิมั่นใจหน่อย ำโอ้โหคือกับเป็นมึงกูไม่มั่นใจเลย เอาหน่อยเนี่ย อ่ะโอเค วันนี้ ครับ เอา ผม งี้คือผมมาจะสัมภาษณ์คุณในฐานะนักแสดงที่มาทำงานร่วมกับ หมายถึง ผม พี่โดมเป็นนักแสดงผมเป็นผู้กำกับแบบนี้ป่ะ เรื่องของมึงเลย ไม่ใช่ ถามมึงสิ โอเค โอ ได้ เค เลยครับ คราวนี้เป็นชุดคำถามที่ผมเตรียมไว้แล้วนี่ มีคำถามด้วยมีชุดคำถามด้วย ใช่ผมคิดมาอย่างดี ไม่ใช่ผมแบบไปเรื่อยไปเจื่อยนะ โอ้โหตายห่าแล้ว มีคำถาม โอ ด้วย เค มันไม่ยากเพื่อน มันง่ายมาก ได้เลยพี่ คำถามแรก จำได้ไหมว่าอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เราสุดตอนที่อ่านบทเซอร์ไพรส์เราในฐานะที่ตัวละครที่เราต้องเล่น เซอร์ไพร จำได้ ส์ ไห สุ ม ดเหรอเซอร์ไพร หมาย ส์ ถึงว่าความรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ตอนอ่านบท เจอพบเมฆอะรู้สึกยังไง ถ้าแค่ตอนวันอ่านบทนะ เออ ขอนึกก่อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูเข้าเว็บแล้วก็เรียนปริญญาโทรอเลย ไม่ได้นานขนาดนั้น โอเค ถ้า จำอะไรได้เอางี้ดีกว่าเฟิร์สลีดจำอะไรได้ไหมจำอะไรได้ไหม เซอร์ไพรส์อ่ะคือมันเหมือนมันเป็นการเล่าเรื่องขึ้นมาก่อนผมจำได้เซอร์ไพรส์กับบทก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันยาวมาก เพราะว่าตั้งแต่เปิดหัวเลย มันยาวมากคืออะไรวะ แล้วก็เซอร์ไพรส์อย่างแรกคือจำได้ เพราะว่าผมพูดอยู่คนเดียวอะพี่เพราะว่าแผ่นแรกของบทเลยครับ มันคือที่ผมพูดอยู่บนเวทีไง ใช่ มันก็ยาวเป็นหางว่าวเลยแล้วพูดจำได้พูดอยู่คนเดียวเป็นนาทีอะตอนอ่าน เพราะ ครั้งแร คุ ก ณเพราะคุณเป็นพระเอกคุ อั ณ นนั้นแหละอันนั้นเซอร์ไพรส์ ใช่ไม่พระเอกเรื่องอื่นมันก็ไม่ได้เปิดมามันยาวขนาดนี้ไงก็มีแบบคู่สนทนาไง เข้าใจ แต่อันนี้ อันนี้ หมายถึง อั อั น น นี้ นี้ในในเชิงดีเฟนส์ของโดมก็คือโดมรู้สึกว่า หมายถึงว่าพอมาทำซีรีส์วายเรื่องแรกของโดมด้วยแหละโดมรู้สึกว่า โดมอยากหามุมมองอะไรใหม่ๆ ในการเล่าเรื่องอะไร เรา เงี้ เรื่ ย อง แล้ว อะไร โดม แบบ อะ ใหม่ ใช่แล้วโดมรู้สึกว่าถ้าโดยธรรมชาติแล้วส่วนมากเขาจะเล่าเขาจะให้เคเป็นตัวนำ ๆส่วนใหญ่ใช่ไหม ส่วนใหญ่ใช่ก็ ผม คือ ก็ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่ หมายถึงอันนี้เป็นธรรมชาติที่โดมสังเกตมั้งไม่รู้จริงแท้แค่ไหน แต่เอาเป็นว่าเป็นโอปิเนียนของโดมแล้วกัน คือโดมแค่สังเกตเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาจะตามเคเป็นตัวหลัก เพราะว่าเป็นมุมมองแบบว่า เอ้ย คนที่กำลังจะแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกดูแลถูกปกป้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเรื่องรักครูเท่าเลิกเลยคือโดมรู้สึกว่าตอนโดมขึ้นบทแล้วโดมรู้สึกว่ารีเลทกับตัวละครพบเมฆมากกว่า ซึ่งมันก็เลยวิธีการเล่ามันก็จะอีกแบบหนึ่งคือ เอ้ย แล้วถ้า what if เราเล่าเรื่องที่แบบเมะนำเรื่องล่ะ คนดูจะตามจะให้กำลังใจมันไหมอะไรเงี้ย เป็นอีกแนวหนึ่งแนว ก็เป็นอีก ใหม่ แนวหนึ่งใช่ อือฮึ โอเค ความรู้สึกแรกของคุณคืออะไร รู้สึกว่าบทตัวเองยาวมากเลย ยาวมากเพราะว่าจำได้เพราะว่าเปิดแผ่นแรกก็ยาวชิบเป่งเลย แล้วหมายถึงว่ามวลรวมตอนเราอ่านไปแล้วเราเจออะไรที่ตัวละครพบเมฆแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ยอันสิ่งนี้น่าสนใจหรือทำให้เราแบบว่า เอ้ยเซอร์ไพรส์บ้างปะ คือจริงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยก็จริงๆเซอร์ไพรส์ทั้งหมดเลยนะพี่ เพราะว่าไม่ค่อยได้รับบทแนวนี้เท่าไหร่ คือ แนวนี้ในที่นี้หมายความว่ายังไงครับ ขยายความก่อนคือเหมือนกับว่าเป็นแนวแบบธงเขียวแบบนี้ป่ะ คนแบบดีอ่ะ ก็คือมึงเล่นแต่คนเลว ใช่ พูดอย่างนี้ช ส่ อ วน บ ใหญ่ เล่นเป็นคนเลว มันจะส่วนใหญ่ที่ได้ผ่านมานะก็จะเป็นแบบ เคยวิเคราะห์แม้ว่าทำไมเขาให้เราเล่นแต่บทเร็วๆหรือเพราะว่าเราหน้าเลวเหรอหรืออะไร ผมว่าก็มีส่วนด้วย
แบบแบดๆหน่อยแล้วอ๋อพอแบบอันนี้เปิดมาแบดมันก็เซอร์ไพรส์นิดนึงนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนดีเป็นคนที่ดีมากเลยเนี่ยไม่ชินเลยตัวเนาะเป็นตัวพคนดีดเมฆก็ชินแหละเป็นแบบลึกๆเราเป็นคนดีอ๋อโอเคแต่แบบลึกๆด้วยนะแปลว่าลึกๆไม่ข้างนอกเป็นแบบ คือยังไม่ ลุกไงลุกมันดูแบบไอ้นั่นใช่โอเคแต่จริงๆแล้วเป็นคนดี ใช่เหมือนที่อ๋อ พี่เหมือนพี่โดมเนี่ยได้บทแต่ธงแดงประจำเลย โอ้โหกูธงแดงกี่โมงกูแค่ธงแดงกับมึงเท่านั้นแหละเพิร์ด โอ้โหไม่จริงเลย โอ้ยอ่ะคราวนี้คำถามต่อมาคือเราพอเราได้ทำงานโปรเจกต์นี้หรือผ่านโปรเซสจนมาเป็นเทรลเลอร์มาเป็นตอนที่ฉายแล้วเนี่ย คือสังเกตไหมว่าคิดว่าส่วนไหนมันแบบว่า เอ้ย ในตัวละครภพเมฆมีอะไรที่แบบว่าใกล้เคียงกับเพิร์ทมากที่สุดส่วนไหน แล้วก็ โอ้โหพี่ ส่วนไหนที่รู้สึกว่าไกลมาก ส่วนใหญ่อะไกลนะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากมากเลยตั้งแต่ตอนเล่นเลยเนี่ย ไกลเพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนกับพวกชุดความคิดอะไรแบบเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยคล้ายกันเลยเนี่ย มันก็ มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างไหม อืม ขอคิดสมแป๊บนึงมติว่าอย่างภครับ พเมฆอย่างเงี้ย เป็นคนแบบว่า แสดงออกเรื่องความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกเพิร์ทเป็นคนอย่างนั้นปะอันนี้ตรงข้ามพี่ เอ้ยอันนี้ตขอบคุณรงข้าม ขอบคุณคำถามมากเพราะว่าผมนึกอะไรพวกนี้มันนึกยากอะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวช่วยโยนจะเล่าให้ฟังแบบก็อย่างถ้าแบบภพเมฆเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเออผมมาไม่เลยตั้งแต่เด็กคือผมจะพูดเลย อะไรผมไม่ชอบอะไรผมก็จะพูดไปอืมเป็นคนแบบ อืม แบบคิดอะไรก็พูดแบบนั้นเลยนะถ้าแบบอยู่ข้างหลังกันเลยเนี่ย no filter ไหมหมายถึงว่าเป็น no no filter filter เบอร์นั้นนะ ใช่ไม่พอใจอะไรพูดเลยนะถ้าแบบเวลาเราไม่ได้ออกนอกกล้องเลยเนี่ย ถึงว่าด่ากูบ่อยใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แหละ ผมนี่โดนประจำเลยแฟนๆครับแม่ๆครับโอ้โห มีแม่ผขึ้นมมาเลยนะ อยู่ๆแม่แม่ก็มีแม่ขึ้นมาเลยนะ แม่ทุกคนผมโดนพี่โดมนี่ด่าทุกวันเลยครับ โอเคหมายถึงหยอกเข้าใจนะหมายถึงว่าทำงานกับเพิร์ทก็เห็นพฤติกรรมนี้นะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบ เอ้ยมีอะไรก็ค่อนข้างพูดเลยโอ๊ยอะไรเงี้ยแต่กับพี่อะผมว่าผมไม่ค่อยนะผมแบบทำไมฟังเป็นส่วนใหญ่อะไรทำฟังไมไม่พูดทำไมไม่พูดเป็นอะไรก็แบบส่วนใหญ่ฟังอะทำไมส่วนฟังอ่ะ ดูหน้าเป็นผู้ใหญ่ไงแบบดูหน้าห น้าหน้าเคารพ หน้าเคารพโอ้คือเคารพก็เลยฟัง แต่ถ้าไม่เคารพก็คือไม่ฟังแล้วนะอย่าง หยเงี้ยหรออก อ่ะ อืมประมาณนี้พี่อันเนี้ยตรงข้ามใช่ไหมแล้วไม่มีอะไรใกล้ตัวเลยเหรอจริงๆอย่างพบเม่เป็นคนเทคอ่ะแคร์รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเทคแคร์เบอร์ไหนใกล้อย่างถ้าอีกอันหนึ่งอ่ะอย่างกีตาร์แบบเนี้ยพี่โดนแม่มันบังคับกีตาร์แบบเนี้ยถ้าเป็นผมในชีวิตจริงก็กูจะเล่นน่ะแล้วทำไมอ่ะเออเก็ตแบบไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้นอ่ะอืมมันจะแล้วรู้หรือเปล่าว่ากีตาร์เนี่ยเขียนมาให้มึงเล่นเลยนะอันนี้ใช่ไหมผมแอบเห็นในเอ็กมีคนเอาไปเขียนอยู่เนอไม่แบบเพราะว่าตั้งแต่แคสแล้วแหละเพิร์ทตอนที่เรามาแคสกันครั้งแรกอือะอฮึแล้วโดมก็จำได้แค่ว่าเอ้ยเพิร์ทมันเล่นดนตรีนี่อะไรใช่เงี้ยแล้วมันถูกพัฒนามาต่อเลยแหละเพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นมึงเล่นอยู่แล้วอะ เพราะตอนไพลอตยังไม่มีกีตาร์เลยนะพี่เอ้ยมีมี เอ้ยมีแล้วปะมีแล้ว มึงเล่นปะเนี่ย เอ้ยมันมีหลายเวอร์ชันไงมึงเพิร์ดปะเนี่ย เอ้ยงูจูเนียร์พี่ ไม่ก็ไปอ๋เอาอไปตั้งแต่มีไพลอตเลยไงแต่มันเป็นแค่ซีนสั้นๆใช่ไหมเป็นมอนทาจคือเราอันนี้ต้องก็แค่หินครับไว้เฉยๆแหละจริงๆเราอืคิดไว้มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าจะมีกีตาร์เนี่ยแหละหมายถึงว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโปรเซสของครูที่ไม่ชอบเด็กไม่กล้าแสดงออกแล้วสุดท้ายพัฒนาการก็คือสุดท้ายเอ้ยเป็นตัวเองแล้วกล้าเล่นดนตรีกลับมากล้าเล่นดนตรีกล้าเอาดนตรีมาใช้เป็นสื่อการสอนได้อะไรเงี้ย เอ้ยเจ๋งอันนี้ต้องให้เครดิตพี่ทำให้ทุกคนเขาเห็นผมเล่นกีตาร์เป็นภพเมฆเล่นกีตาร์เลิศเลยล่ะเลิศเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนคือผมอะอยู่กับเด็กได้นะหมายถึงว่าเด็กแบบเด็กที่น่ารักกันเลยเนี่ยไม่ได้เกลียดเด็กก็ก็เข้าใจอยู่หมายถึงว่าเวลาอยู่ในกองมึงก็ชอบแกล้งเด็กไง เขาจะชอบแกล้งเด็กแต่จะอยู่กับอย่างแบบน้องแบบลูกสาวผมเนี่ยพี่คือผมเป็นคนไม่ได้อ๋อเกลียดเด็กเหมือนภพเมฆอะไรอย่างนี้ไงคือเอ็นดูน้องนะแบบเด็กบางคนเลยเนี่ยก็เอ็นดูกีอะไรอย่างเงี้ยด้าเหรอกีด้า น้องกีด้าเลยเนี่ยน้องแบบน้องมันเลิศอ่ะ น้องมันเลิศ ใช่ เลิศเกินอ่ะจริงๆก็เก่งหมดเด็กแต่ละคนก็คาแรคเตอร์นะตอนเราอืถ่ายก็มก็ปวดหัวเลยปวดหัวเอออืมคราวนี้คำถามต่อมาคือช่วงเริ่มถ่ายทำแรกๆมีอะไรที่
เราแบบกังวลลึกๆไหมตอนถ่ายทำก่อนที่พอมาถ่ายจริงๆก็ยังกังวลอยู่แล้วถึงค่อยเราสองคนค่อยเริ่มเคลียร์กันอะไรเงี้ยถ้าตอนถ่ายใช่ไหมแรก เออ ๆผมว่าจังหวะการเล่นพี่ อืม อันเนี้ยมีโอกาสไปได้คุยกับจูเนียร์ก็เลย อ๋อ มันคือแบบนี้นี่เอง อืม หมายถึงก็คือ คุยช่วงก่อนถ่ายเลยอะเหรอ ไม่พี่ที่ไปนั่งสัมภาษณ์กัน อ๋อ กูถามว่าช่วงก่อนสัมภาษณ์เอ้ยช่วง ช่วง ช่วงก่อน ถ่ายสิ ช่วงถ่ายมันก็เลยทำให้แบบนึก เออ นึกย้อนกลับไปได้ อ่า ว่า อ่า จริงๆอ่ะ เออ ไอตอนนั้นน่ะ ก็คือปัญหาคือผมอ่ะเออยังไม่เคยเจอกับการเล่นแบบคอมเมดี้อ่ะนี่คือเป็นเรื่องแรกในชีวิตนะที่เป็นแบบคอมเมดี้จะแบบมันไม่ได้คอมเมดี้นะอันนี้มันก็ไม่คอมเมดี้นะ หมายถึงว่าจะเรียกคอมเมดี้ก็ได้แต่ ก็ได้นะใช่ไหมเพราะว่าจังหวะ หมายถึงว่ามันเป็น การเล่น ดมว่า บางอัน มันเป็นวิธีการแหละ วิธีการเลยในการแสดงออกอะไรอย่างเนี้ยพี่ เออ รู้สึกว่าอันเนี้ยตอนนั้นเราติดบั๊ก อื เล็ก ม เพราะว่าเราอาจจะเล่นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์การแสดงอะไรเท่าไหร่ หมายถึงอย่างของเพิร์ทถ้าโดมสังเกต มันคือ inside out หมายถึงว่ามันต้องมีข้างในแล้วเพิร์ทค่อยแสดงออก ใช่ประมาณนั้น เออ แต่อย่างที่แบบคุยกับจูเนียร์เล่นจากเอาไซด์แบบมาก่อนเลยนะเล่นละครเวที ให้คนแบบเห็นภาพออกเลยนะว่ามันต้องชัดแบบมากๆเลยนะซึ่งเรื่องเนี้ยมันต้องใช้แบบนี้แบบมีพอประมาณอยู่ อืม แล้วมันเหมือนเป็นแบบสิ่งใหม่ที่เราได้เจอเลยเนี่ย ก็แบบ เออ โอ้ก็ยากอยู่เลยเนี่ยพี่ เข้าใจ หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าโดมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพิร์ทแหละมั้งที่มาเจอโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ย อือฮึ หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วการแสดงอ่ะสำหรับโดมอ่ะมันมีหลายรูปแบบ มีหลายแนว มีหลายวิธีการมีหลายรูปแบบ หลายตรง อย่างจูเนียร์คือจูเนียร์เป็นละครเวทีอ่ะมันเอาไซอินมาก่อนเอาไซอินคือเฮ้ยแสดงท่าทางให้ชัด แล้วเดี๋ยวข้างในมันมาเอง มันเหมือนอย่างวิธีการอันนั้นนะมันคือเหมือนเวลาแบบไปวิ่งออกกำลังกายอ่ะคือมันต้องทำให้เครื่องร้อนเอง แล้วเดี๋ยวข้างในมันจะทะลุออกมาเอง คราวนี้ทำไมเราหมายถึงว่าทำไมจูมันเอาไซอิน เพราะว่ามันเป็นละครเวทีแปลว่าโอ้คนดูนั่งหลังสุด ดูละครเวทีมันเป็นการแสดงสดใช่ไหม อือฮึ ถ้ามันเล่นเล็กอ่ะคนดูมันไม่เห็นไง เราไม่เห็นเหมือนโฆษณาเนี่ยแบบที่จูเล่นน่ะที่เห็น อ แบ ย่าง บเล่น ใช่ 15 วิมีเวลาแค่นั้น อย่างโฆษณาใช่ก็หลักการเดียวกัน คือคนดูมีเวลาแค่เสี้ยววินาที แปลว่า อุ้ยมันต้องชัดเลยภายในเสี้ยววิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่สำหรับโดมคือไม่มีผิดมีถูกนะ มันเป็นแค่วิธีการเฉย แล้ว ๆว่า แต่แนวแล้วแต่ ว่า ช่อง ว่านักแสดงคนไหนถนัดวิธีการแบบไหนอะไรเงี้ย อือฮึครับพี่ อย่างโดมอ่ะอย่างโดมก็เอาใส่อินเว้ย เอาไซส์หมายถึงว่าแบบข้างนอกก่อนใช่ไหม ใช่โดมชอบทำท่าทางให้ใหญ่หรือ อัน อะไร นี้ ให้ เชื่อ ใหญ่ก่อนแล้ว ทุก ดี๋ย เวลา โดม เลยทุกคนอันนี้ผมอยากเล่าให้ฟัง อะไรนะ อยากเล่าให้ทุกคนฟัง อันนี้เชื่อเรื่องจริง หมายถึงกูล่ะเหรอ ใช่พี่โดม อยู่ดีๆนั่งอยู่จะกินข้าวเราอยู่ดีตะโกนขึ้นมา เฮ้ย ผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูขอเวลาหาก่อนย้ายเครื่องไปเครื่องมาอยู่ตอนนี้ โอเค ขอให้เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่ลงให้ เอ้ยดีๆ ทุกคน ดีๆ เพราะว่านี่จะเป็นภาพของโดมเนาะ ดีๆไม่ต้องกลัวพี่ โอเค เอาให้มันเป็นดิจิตอลฟุตลองชีส ขอบคุณนะที่ใส่ชีสให้พี่ด้วย คราวนี้ ครับ ถามว่าจำได้ไหมว่าแบบว่าช่วงที่เล่นน่ะ มีซีนไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดเลยสำหรับเรา ซีนที่ยากที่สุดเหรอพี่ อืม อืม จำได้ไหมหรือว่าวันไหนหรือซีนไหนจำได้ไหมที่แบบรู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย โอ้แม่งยากทุกซีนเลย ถ้าเอาซีนที่ยากที่สุดนะพี่ พอจำได้ไหม มันจะมียากหลาย ๆ แบบอะถ้ายากเรื่องจำบทอะผมจำได้บนเวทีแม่งยาวเป็นหางว่าวเลย อันนั้นก็ยากเพราะว่าแบบมันยาวมากๆประมาณกี่แผ่นเดี๋ยวพี่จำไม่ได้มาสองแผ่นกว่าๆประสาม น่า แผ่ จะ น 3 แผ่น 3 แผ่นแล้วแบบพูดคนเดียวยาวๆไงไม่มีคู่ตอบ ใช่ ก็ต้องแบบนึกภาพเล่าเรื่องเลยเนี่ย แกเวลานายกเขาปราศัยเขาก็พูดยาวแบบนั้นแหละ โอ้พี่แล้วจำได้ไอ้วันนั้นน่ะคือก่อนวันหนึง ถ่ายสกาเลตด้วยไงแล้วอี อ๋ ก อ แล้วบังเอิญไอ้สกาเลตก็ยาวอีก ก็ ฝึกไว้เมื่อวันหนึ่งเราได้เป็นนายกมึง เป็นนายกนะ นั่นคือความยากในความยาวเพราะรู้สึกว่าต้องจำเยอะ ใช่ อันนี้ยากในเรื่องแบบความยาวเลยนี่ ฮะ แล้วถ้าซีนที่เล่นยากอีกเหรอ
อืมดึกเกินเรื่องนี้เล่นเยอะไม่ค่อยมีตัวช่วยนะมี4 คนเองอะก็เรื่องมันอยากโฟกัสที่คู่ของคุณไง หมายถึงว่ามันคิดมาอย่างนั้นแต่แรกแล้วแหละ เพราะว่าโดมรู้สึกว่า หมายถึงว่าซีรีส์วายหลายเรื่องมีแบบว่าโดมว่ามันมีประเภทแบบว่าเล่าคู่หลักคู่รองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ประเด็นคือเรื่องโดมรู้สึกว่า อุ๊ยเรื่องเราอะประเด็นคู่หลักมันน่าสนใจพอที่จะเอาคนดูอยู่ทั้งเรื่องอะโดมอยากดูแค่คู่นี้อะไรอย่างงี้มั้งความรู้สึกโดมตอนเขียนนะ เก็ตโดมก็เลยแบบว่าเขียนไปทางว่า เอ้ยงั้นเรามาดูว่า2 คนนี้จะรอดได้ยังไงไปเลย อย่างเดียวไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างซีนดราม่าล่ะ ดราม่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ผมกลัวคอมเมดี้พี่ โอ้โห จริงอันนี้แบบพูดแบบจริงๆเลย หมายถึง เพราะว่าไม่ชินแหละปะเอาดี ใช่มันเป็นอะไรใหม่ๆมากแล้วมันก็เลยกังวลเก่งเลยอันนี้ตั้งแต่ๆแรกเลย ซึ่งก็เหมือนวันที่โดมบอกไปแหละว่าจริง ๆแล้วมันคือความไม่ชินเว้ยเพิร์ท อือหือมันคือความไม่ชินของมึงที่แบบว่าไม่เคยเล่น ไม่เคยไปลองฟิลการแสดงแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งแม่งก็จะติดบั๊กในเชิงว่า พอเล่นคอมเมดี้แล้วมัวแต่เก่งมัวแต่ว่ามันไม่ยอมปล่อยเครียดไงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ตลกอะเข้าใจไหม ไม่ยอมปล่อยแบบปล่อยลากมันก็เลยแบบว่า มึงก็จะมีความแบบเก่งๆไม่ฟรีอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆพอไม่ฟรีแล้วมันก็จะรู้เลยคือแบบคนดูที่มอก็จะรู้สึกเลยว่าแบบ เก่งอยู่ดูคิดอดูยู่ดูดูดูคิดเยอะเกิน คิดดูเยอะคิดอยู่เกินแบบจริงๆแล้วมันไม่ได้ต้องคิดไงพอคิดเยอะแล้วมันจะแบบว่าเหมือนคนจะเล่นมุกแล้วคิดมุกมาจากบ้านแล้วอะแล้วเตรียมมามันก็ไม่หา เตรียมมาฮาแน่นอนแต่แบบอ้าว แม่งแป๊กแม่งแป๊กอะไรเงี้ยซึ่งก็แต่เราก็ผ่านมาได้ เพราะว่าเราก็จูนกันจนดมว่าเพิร์ดก็เก็ตมากขึ้นว่า เข้าใจแบบท้ายๆเลยเนี่ยหมายถึงคอมเมดี้มันต้องรีแลกซ์อ่ะแล้วก็แค่นั้นเลย เนี่ยถ้าดราม่าเนี่ยจำได้เลยพี่ไอซีนลองเทคอะแต่ยังไม่ปล่อยไปยัง ยัง ยังไม่มา ยัง อันนั้นก็ยากถ้าเป็น อุ้ย ถ้าเป็น เดี๋ยว ดราม่าร อดูนะ เพื่อนโคตรสุด แต่ชอบซีนนั้นเหมือนกันนะที่เล่นเลยเนี่ย สุดเลยล่ะ อันนั้นดีอ่ะรู้สึกว่าดูตั้งแต่เล็บที่พี่เปิดให้เลยเนี่ยก็ เออ ที่พี่บอกว่าแบบอยากได้แบบเนี้ยอะไรเนี่ย เออ ก็รู้สึกชอบเลยนี่ รอดูเลย รอดู ทุกคนถามว่ายังจะร้องอีกเหรอเรื่องนี้ แม่งร้องทั้งเรื่องอ่ะทุกคน อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนให้กำลังใจพบเมฆไง เราก็ต้องให้เขาได้คนดูเห็นด้านที่เขาแบบอ่อนแออ่อนไหวบ้างอะไรอย่างนี้ อ๋อใช่เป็นคนไม่ค่อยรับบทอ่อนแอเท่าไหร่น้อย ก็เลยยากเหมือนกันนิดนึง มันจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบอ่อนแอก็จะเป็นเวอร์ชันแบบเก็บอะไรอย่างเงี้ยแบบแข็งหน่อยบทที่ผ่านมาเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้หมายถึงว่าพบเมฆก็ถ้าตามเรื่องก็คือพบเมฆก็พัฒนาขึ้นแล้วแหละ หมายถึงว่า EP แรกนี่คือไม่พูดไม่อะไรเลยใช่ไหมใช่แต่หลังๆมาคือแบบ เริ่ม แสดงออกซึ่งส่วนตัวแค่รู้สึกว่าจริงๆคนเราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะรู้สึกอะไรมีอะไรก็คุยกันเยอะๆเถอะเพื่อนใช่อย่าไปเก็บเลยแบบทุกคน จริง มีปัญ กู หา ไม่ช อะ อบ ไรก็ มึงอย่างเงี้ยกูก็พูดเลยไง นั่นเนี่ยแล้วไอ้ตาอ๋อต้ารักอยู่แล้วไงน้องรักเลยอ่ะ ผมต่อยเจ็บแล้วน่ะ โอ้โหท้าต่อยซะแล้วคราวนี้คำถามต่อมาคือ มึงจำได้ไหมว่ามีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยกูรู้แล้วว่าพบเมฆมันเป็นคนอย่างนี้ รู้สึกว่าโมเมนต์นี่แหละที่เรารู้สึกว่าเราเป็นพบเมฆจริงๆอะไรเงี้ยพบเมฆจริงๆเลยใช่ไหมพี่ที่เริ่มเก็ตเริ่มเก็ตชุดความคิดทัศนคติของเขาอะไรเงี้ยน่าจะเริ่ม Q3 Q4 ที่เริ่มแบบ Q4 ประมาณ Q3 Q4 เพราะว่าคิวแรกยังเป๋อยู่คิวแรกที่อยู่จำได้เป็นหอนักศึกษาแต่นั้นไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆก็มันมีเล่นหลายแบบมากพี่เพราะว่ามันมีหลายช่วงเวลาไงเรื่องเรามันเล่าเป็น10 ปีอะถูกป่ะถึงว่าไม่ถึงเนี่ย7 ปีเพื่อน7 ปี7 ปีอะไรนั้นประมาณนั้นน่ะมันก็ระยะเวลาของตัวละครมันก็ไม่เหมือนกันอะไร
ก็โตขึ้นก็ประมาณผมว่าถ้ามาเก็ตจริงๆก็ Q4 Q5 มั้งถ้าไม่รวมคิวแรกเนี่ยเพราะคิวแรกเป็นแบบพาร์ทอดีตเพราะว่า Q3 เหมือนเราเพิ่งเข้าไปถ่ายที่คอนโดตัวละครนี่ใช่แต่เรื่องนี้ยากอย่างหนึ่งคือมันมาตอนพี่จัดคิวคือมันมาอันแรกๆก็คือยากชิบเป่งเลยมันจะมาเบาๆตอนหลังอะไรเนี่ยก็เก็ตตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะว่าเจออันหนักมาหมดแล้วไงใช่เพราะว่าว่ะใช่เพราะว่าพี่เอาอันหนักมาใส่ช่วงแรกหมดเลย เอาโหดมาเลยก็งงกันเลยช่วงแรกเขาเรียกว่า setting the bar ไงเซตบาร์ให้สูงไว้ก่อนให้จะได้เก็ตว่าอ๋ออนาคตเดี๋ยวมาแน่ นี่สมองยุบเลยช่วงแรกสมองยุบไม่โอ้โหแบบเอาจริงๆช่วงนั้นมึงงานเยอะเว้ยใช่มันถ่ายหลายเรื่องพี่ตอนนั้นมีสกาเลตใช่ไหมมึงถ่ายสกาเลตมึงถ่ายคุณทีแล้วมึงก็แวะมาถ่ายของกูอีกอะไรเงี้ยตรงนั้นเยอะแล้วคอนเสิร์ตอีกแบบรั่วเลยตอนนั้นอะเอาดีๆแบบอันนี้พูดตามตรงเลยนะช่วงโมเมนต์คิวแรกๆอ่ะกูน้อยใจนะเว้ยเพิร์ดไปถึงไอ้ช่วงแรกๆอ่ะน้อยใจคือมีน้อยใจด้วยนี่ น้อยใจดิน้อยใจในเชิงว่าแต่กูพยายามเข้าใจมึงนะคือแบบงานมึงเยอะงานอะไรอย่างเงี้ยโดมก็เลยมีความแบบไอ้เช่ทำไมแบบโดมแค่ question กับตัวเองว่าแบบว่าเฮ้ยมึงหรือว่ากูกำกับไม่ดีอะไรเงี้ยกูเครียดเบอร์ถามพี่โอเลยนะว่าแบบมันหรือกูเข้าหรือกูคุยกับมันไม่รู้เรื่องหรอหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือแบบโดมก็แบบแฟกเช็คกับตัวเองแบบใจเย็นๆมึงมันถ่ายตั้งกี่งานคือแค่มึงเอาตัวเองมากองรักครูได้ก็คือแบบก็เก่งแล้วอ่ะโอ้โหนี่ปุนี่ลูกหัวจริงหมายถึงคือเข้าใจไหมกูก็พยายามเข้าใจมึงแต่กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูด้วยว่าช่วงแรกๆกูเครียดเพราะอะไรเพราะว่านี่มันก็เป็นงานกำกับซีรีส์วายเรื่องแรกกูก็แบบแค่มันจะได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วแต่คิวแรกๆยากเลยเนี่ยแบบรวมซีนยากเลยแล้วก็รวมซีนยากอีกอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพอหลังๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็สบายใจขึ้นก็โอเคพยายามเข้าใจน้องเพิร์ดนะครับนี่น้องเพิร์ดพูดดีๆนะแม่เต็มเลยนะกองทัพแม่เยอะนะพี่หยอกครับคราวนี้คำถามต่อมาคือว่าวิธีไดเรกของโดมมีช่วงไหนนะที่แบบว่าแรกๆคือแบบไม่เก็ตไม่ชอบแล้วหลังๆค่อยแบบmake sense ขึ้นแล้วเขาค่อยเก็ตอะไรเงี้ยหมายถึงว่าช่วงแรกๆอะไรในหัวที่มีกับโดมกับวิธีการกำกับของโดมอะไรเงี้ยตอนแรกก่อนเลยใช่ป่ะช่วงแรกๆถ้ากำกับพี่กำกับอย่างที่บอกไปแหละว่าเรื่องคอมเมดี้แหละที่แบบไม่เก็ตเลยว่าเราแบบโอ้โหแสดงแบบออกมาเบอร์ใหญ่เลยเนี่ยแบบแล้วหน่อยปะช่วงนั้นนิดมันก็ไม่ได้หน่อยหรอกผมก็แค่แบบแบบมันอะไรใหม่ๆแต่ก็มีแบบกับตัวเองบ้างอะไรแบบเนี้ยแบบไปจัดตัวเองเลยช่วงแรกๆเลยเนี่ยฟิวนั้นว่าเฮ้ยเชื่อเราเล่นดียังวะเล่นแบบนี้มันจะแปลกไหมอะไรเนี่ยตัวละครมันจะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพอตอนแรกเราตีภาพไม่เหมือนกันพี่ช่วงแรกๆเลยใช่แต่พอแบบหลังพอเราแบบคิดน้อยลงเลยเนี่ยเหมือนที่คุยมีโอกาสได้คุยอะไรเนี่ยก็ปล่อยแบบให้แบบความคิดตัวละครมามากขึ้นไม่ไปจัดเยอะอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆเข้าใจมากขึ้นแต่หมายถึงว่าก็ได้เห็นซีรีส์ผ่านๆแล้วมาบ้างได้ดูมั่งใช่ไหมซีรีส์หมายถึงซีรีส์พี่ป่ะเนี่ยหมายถึงว่าไม่รักครูเนี่ยดูครับดูครับเห็นใช่ไหมว่าเข้าใจยังว่ามัน make sense ยังไงจริงๆแล้วก็เหมือนที่พูดไปเมื่อช่วงต้นแหละเราว่ามันคือเพิร์ดอาจจะยังไม่เคยอยู่ในงานประเภทแบบนี้มันก็เลยอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่พอดมรู้สึกว่าอยากให้ดูแหละว่าในตัวซีรีส์จริงๆคือแบบคนชมเยอะนะคนชมมึงเยอะโอ้ยขอบคุณครับคนชมมึงเยอะรู้สึกว่าก็ได้นี่อะไรเงี้ยนี่กำกับดีไงอวยกันเองอีกนี่กำกับดีอวยกันเองไม่แต่ก็รับไว้หมายถึงว่ารับไว้ในเชิงว่าเผื่ออนาคตจะมีงานประเภทนี้อะไรเงี้ย
เผื่อจะได้เริ่มเก็ตมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเขาจะกำกับเหมือนโดมนะ ก็มีแนวที่แตกต่างกันไปอีก ใช่ เพราะว่าโดมว่าสุดท้ายโปรเจกต์แต่ละเรื่องเขาก็จะมีวิธีการของเขาที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ย อืม โอเค คราวนี้ คำถามรองสุดท้ายแล้วก็คือ คิดว่าบทบาทตัวละครของภพเมฆเนี่ยทำให้เรามีทัศนคติอะไรที่เปลี่ยนไปไหมกับทั้งในการแสดงแล้วก็ตัวเพิร์ทเองอะในฐานะมนุษย์ที่ชื่อเพิร์ทเนี่ย พอได้มาเล่นบทภพเมฆมีความคิดอะไรหรือมีทัศนคติอะไรเปลี่ยนไปไหมบ้างไหมผมว่าอ่อนโยนขึ้นมั้งก็อาจจะได้แบบส่วนนี้มาเลยเนี่ยแบบจริงๆก็ได้เยอะนะมี execution ไหมพอนึกออกบ้างไหมทัศนคติพี่ทำไมแต่ก่อนหน้านี้คือไม่อ่อนโยนเท่านี้หรอหรืออะไรจริงๆผมเป็นคนแข็งมากเลยถ้าแบบจริงๆนะตัวจริงๆอะไรเนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนแสดงออกด้านความรักคนละแบบกับภพเมฆเลยปะโอ้เด็กคนละแบบเลยไม่สมมุติว่าแสดงออกเรื่องความรักโดยธรรมชาติแล้วปกติอย่างสมมุติถ้าเราแบบแต่จริงมันก็เหมือนกันนะแต่ผมไม่ค่อยอย่างแม่ผมก็ไม่ได้อ้อนขนาดนั้นเลยเป็นคนไม่ได้อ้อนเนี่ยเป็นคนแบบอธิบายยากจังพออธิบายเกี่ยวกับตัวเอง โอเคแวะเมาส์เลยทุกคนโดมจะแวะเมาส์เพิร์ทให้ฟังด้วยใช่ก็คือ มันจะมีบางซีนที่แบบว่าเพิร์ทแบบพบเมฆต้องอ้อนโซล่าอะไรเงี้ยตลกมากเพิร์ทอ้อนคนไม่เป็นผมอ้อนไม่เป็นจริงพี่ผมเป็นคนแบบทำมุงมิ้งยากอ่ะอันนี้จริงนะแต่อยากทำให้ได้นะเว้ยไม่ใช่แบบไม่เคยอ้อนคนเหรอวะงงแบบอยากทำให้ได้นะแต่แบบไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยแบบยังไงวะอะไรเนี่ยก็เอาเก็บไปใช้ได้ไม่แต่พอนี่อย่างที่บอกไปพอเราไม่คิดอ่ะแล้วเราก็จะทำได้อันนี้คือได้มาจากตอนที่แบบพอแรกๆคิดเยอะจัดเยอะอะไรเนี่ยหลังๆก็คือแบบพยายามปล่อยเหมือนที่พี่บอกแล้วเคยอ้อนตาปะอ้อนมีแต่ต้าเข้ามาอ้อนผมไงส่วนใหญ่เป็นไงล่ะไอ้ต้าฟังอยู่ปะเนี่ยเขามีได้ดีนี่อย่าให้ต้าได้ยินไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวต้าได้ยินนะโอเคคำถามสุดท้ายแล้วครับพี่เป็นไงครับร่วมงานกับพี่ชายคนนี้ก็ผมว่าได้อะไรเยอะมากได้อะไรใหม่ๆที่แบบไม่เคยเจอนะหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะในการแสดงด้วย แล้วก็เหนื่อยนะแต่ก็รู้สึกว่าได้อะไรกลับมาเยอะ แล้วก็มีอาวุธเพิ่มมากขึ้นในการแสดงเลยเนี่ยตั้งแต่เจอพี่โดมใช่ก็สนุกมันอะไรวะพูดให้กูแค่นี้นะก็เลิศเลยล่ะพี่โดมนี่บอกเลยเป็นเมตรหรือเป็นเคนะอะไรไม่ต้องมาเลือกโพให้กูแต่ดีใจได้ทำงานเพราะว่าเจอพี่โดมมานานมากตั้งแต่บ้านหลอนออนเซลใช่ป่ะใช่ก็นานแล้วอ่ะสักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้กลับมาร่วมงานก็รู้สึกว่างานพี่โดมละเอียดแบบเลิศอะเรื่องเนี้ยโอเคขอบคุณครับน้องเพิร์ทขอบคุณมากพี่โดมคราวนี้โดมพูดบ้างทำงานกับเพิร์ทเป็นยังไงแรกๆกังวลเหมือนที่บอกไปแหละแล้วก็บอกเรื่องอย่างเรื่องน้อยใจก็พูดไปแล้วไม่มีอะไรแต่โดมมันรู้สึกว่ารู้สึกอย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าต้องขอบคุณมึงก่อนในฐานะนักแสดงที่เขาเรียกว่าอะไรเปิดใจกับโปรเจกต์แบบนี้เพราะว่าโดมว่าหมายถึงว่าบางคนคือเขาจะไม่เก็ตแล้วเขาก็จะไม่เปิดใจแล้วเขาจะสร้างกำแพงกับวิธีการของโดมอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ขอบคุณก่อนเลยที่แบบว่า เอ้ย เปิดใจที่ไหลไปตามโดม แล้วก็เชื่อฟังแล้วก็เคารพ เคารพรัก นั่นแหละ รู้สึกว่าถ้ามันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ไว้ใจกัน ไม่เชื่อใจกันแต่แรกโดมว่าโปรเจกต์มันก็จะออกมาไม่ได้ขนาดเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่ไปด้วยกันนะมึง ครับพี่ รู้สึกขอบคุณมากที่เปิดใจรับวิธีการแปลกๆของโดมหรืออะไรเงี้ย ขอบคุณเหมือนกันที่รู้สึกว่า เอ้ย โดมว่าคือทำงานมาแล้วโดมรู้สึกว่า มึงมีของนะ หมายถึงว่ามึงมีของ แต่มันขึ้นกับว่า มึงจะเอาไปใช้ยังไงอ่ะ ครับพี่ เพราะว่าสำหรับโดมคือโดมแค่รู้สึกว่าเวลาเจอนักแสดงคนไหนที่โดมมีที่รู้สึกว่ามี potential อ่ะโดมก็จะบอกเขาว่า เอ้ยมันได้อีกนะ มันมีอะไรอีกเยอะที่มึงสามารถลองแล้วก็ได้ประสบการณ์จากมันได้อะไรอย่างเงี้ย ครับพี่ โดมแค่รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้คือโดมรู้สึกว่า โชคดีที่เป็นมึงมาเล่น คือกูก็ได้อะไรจากมึงเหมือนกัน แล้วโดมก็รู้สึกว่า ก็อย่างที่มึงพูดไปก็คือกูว่ามึงก็น่าจะได้อะไรกลับไปเหมือนกันกับจากการทำงานโปรเจกต์เรื่องนี้อะไรเงี้ย ก็เลยแค่จะพูดว่า อนาคต ถ้ามีงานอะไรอย่างเงี้ย โดมรู้สึกว่า ไม่รู้ แต่ตอนนั้นมึงอาจจะไม่ยุ่งก็ได้มั้ง ไม่ยุ่งหมายถึง หมายถึงว่าไม่ยุ่งในที่นี้คือบางทีการแสดงอะไรเงี้ย มันต้องใช้สมาธิใช้พลังงานเยอะเข้าใจปะแต่ถ้ามึงทำงานเยอะ แล้วมึงไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้ทีมเขาทำงานช้าเก็ตแล้วหมายถึงเอาดีๆรีเช็คตัวเองคือจำได้ไหมช่วงนั้นเหนื่อยใช่ไหมจริงไหมไอตอนถ่ายใช่ไหมมันเหนื่อยพี่ตอนนั้นโดมแค่รู้สึกว่า คือถ้าเรามีโอกาสเราเลือกงานบ้างก็ได้เพื่อน ลุยครับเลือกงานที่รู้สึกว่าจะบริหารสภาพร่างกายและจิตใจตัวเองได้อะไรเงี้ยได้เลย มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรคือเห็นใจมึงเข้าใจไหมเวลามาออกกองแล้วมันยมมันอะไรเงี้ยแต่มึงก็เต็มที่ไงแต่โดมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าโดมแค่เป็นผู้กำกับประเภทแบบว่า เวลาเห็นนักแสดงเหนื่อยเวลาเนี้ยคือกูก็เกรงใจนะเข้าใจปะแต่กูก็ต้องได้งานที่กูรู้สึกว่ามันจะดีต่อทั้งตัวกูเองแล้วก็ตัวมึงด้วย เพราะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องของมึงแล้วมันเป็นการแสดงของมึงอะไรเงี้ย กูก็ไม่ควรเขาเรียกว่าอะไร กูก็ไม่ควรท้อกับมึงอ่ะเข้าใจปะเข้าใจแต่โดมให้รู้สึกว่าบางอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมของโดมไงอย่างเช่น งานที่มึงต้องทำทุก7 วันอะไรคือมึงโอ้โหทำงานเยอะอ่ะคือพูดตรงๆคือแบบงานเยอะเกินอนาคตก็คือแบบอยากให้เป็นโดมรู้สึกว่า อันนี้แค่เขาเรียกว่าอะไร แนะนำแล้วกันก็คือแค่รู้สึกว่าบริหารเวลาการใช้ชีวิตให้ดีอะไรเงี้ย เพื่อสุขภาพตัวเองมึงเพราะว่ารู้สึกว่ามึงเป็นคนมีของแล้ว มึงก็ควรเมนเทนสุขภาพร่างกายและใจให้ดีตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าการแสดงมันเหนื่อยมึงเหนื่อยพี่มันเหนื่อยใช้พลังเยอะใช่แล้วพอพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยมันตรงว่ามันไม่ดีกับทุกฝ่ายแหละโดยเฉพาะตัวมึงเองอะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็เลยถึงบอกว่าเป็นห่วงทั้งน้อยใจทั้งอะไรก็ว่าไปแต่รู้สึกว่า แต่ก็ยังรู้สึกว่ามึงก็เต็มที่แล้วก็ทำให้ทุกคนดูคือมึงตอนนี้มันฉายมา7 ตอนแล้ว ทุกคนชมมึงเยอะมากว่าแบบไม่เคยเห็นมึงเล่นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย คืออ่านแล้วโดมก็แบบดีใจขนาดเมื่อวันก่อนโดมไปมิกเสียงซีรีส์นี่แหละแล้วเขาก็บอกว่าเพิร์ทเล่นดีขึ้นเยอะเลยนะเขาแบบตกใจมาเจอโดมไปทำอะไรน้องอะไรโดมแบบคือแบบพูดเหมือนกูเป็นคนเฮี้ยแบบไปทำอะไรน้องแปลกแต่ก็แบบฟังแล้วมันก็ชื่นใจแทนไงว่าแบบดีที่แบบว่าไม่ใช่แค่เราแล้วที่เรารู้สึกว่าเห็นพัฒนาการของเพิร์ทตั้งแต่วันแรกที่ทำตอนบ้านหลอน
จนมาเจอช่วงแบบเวิร์กช็อปแรกๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายช่วงแรกๆจนถ่ายจนซีรีส์จบอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมันออกมาเป็นงานที่ทุกคนได้ดูทุกวันนี้คือแบบว่ามันยังเหมือนเดิมที่โดงเคยบอกคือแบบ มันจะเป็นงานที่กูรู้สึกว่ามึงควรภูมิใจกับมันอะแล้วก็จำได้ไหมตอนเวิร์กช็อปไม่ใช่เวิร์กช็อปดิที่เรานัดมาคุยกันตัวต่อตัวจำได้ใช่ใช่คือที่ตอนนั้นคือกูไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้คือแบบอยากรู้ว่าอยากถามว่ามึงรักพบเมฆขึ้นหรือยังพบเมฆก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็แบบรู้สึกว่าเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นเลยเนี่ยใช่เพราะว่าตอนแรกดมว่าเพิร์ทน่าจะแบบมีคำถามกับมันเยอะแหละแล้วมันเป็นมันเลยเป็นความรู้สึกว่าเอ้ยเพิร์ทแบบไม่ชอบอ่ะ ถูกไหมที่มึงพูดกับกูอะว่าแบบไม่ชอบที่พบเมฆมันเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าแบบทำไมมันไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่งอึดอัดแทนมันเนี่ยช่วงแรกแต่กูเข้าใจนะหมายถึงว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติมึงไงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าแค่จะบอกว่าคือทุกวันนี้ที่คนดูรักครูคือแบบทุกคนโคตรรักพบเมฆเลยแปลว่ามึงทำสำเร็จแล้วในฐานะนักแสดงนี่ครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่เราได้มาทำงานร่วมกันดีใจเหมือนกันขอบคุณพี่โดมเหมือนกันแต่วันหลังไม่ต้องแล้วเนาะนี่เดี๋ยวผมก็กลับพี่แทนเดี๋ยวให้พี่ไปแสดงบ้างเลยนะเลยล่ะบอกเลยโอเคชวนมานะได้ทำงานร่วมกันเมื่อไหร่ก็ชวนมานะนี่ก็บอกแล้วนี่ตอนแรกผมจะกำกับพี่ไม่ยอมให้กำกับด้วยนั่นแหละใช่โอเคฝากหน่อยฝากผลงานหน่อยได้ก็ฝากซีรีส์รักครูเท่าโลกด้วยนะก็แบบทุกคนแบบตั้งใจมากนะครับทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับนะยังไงก็ฝากไปดูด้วยที่ GMM25 ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นนะครับย้อนหลังที่ไหนย้อนหลังที่แอปวันดีที่เดียวเท่านั้นนะฮะแล้ววันนี้มีเพลงแฟนเราปล่อยนี่ใช่ไหมใช่ MV โคตรเท่เลย เห็นยังไปดูยังสารภาพยังไม่ได้ดูแชร์ไว้ก่อน แต่เคยฟังแล้วไงฟังบ่อยแล้วจริงเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอยากให้ได้ดูกันเลยเน่สปอยอีกสปอยแล้วตัวนี้ก็แบบชอบมากกันเลยเนี่ยตอนถ่ายกันก็รู้สึกแบบโอเคก็ต้องต่อติดตามนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาฟัง The Dot Space กับรักครูเท่าโลกเลยเอพิโซด7นะครับ Love You Teacher Series EP 7นะครับขอบคุณแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับครูพบเมฆหรือน้องเพิร์ทนะครับเหมือนกันนะฮะขอเสียงพี่โดมด้วยปรบมือให้โดมก่อนโอเคขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้2คนลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนมากจ้านะครับสวัสดีครับขอบคุณมากพี่โดมสวัสดีครับเจอกัน